เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูว่ามันติดอะไรไหมนะครับแล้วก็วัดระดับน้ำนะครับว่ามันได้ดิ่งไหมนะครับถ้ามันไม่ได้ดิ่งก็ต้องปรับนะครับทำการปรับล้อนะครับเนี่ยสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับก็วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการสร้างบ้านต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเป็น EP ที่16นะครับคือเป็นเรื่องของการทาสีบ้านนะครับคลิปนี้เป็น EP ที่17ก็เป็น EP สุดท้ายนะครับสำหรับการสร้างบ้านทรงโมเดิร์นนะครับซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดตั้งประตูหน้าต่างกระจกนะครับก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับผมมีคู่มือการสร้างบ้านทรงโมเดิร์นมาแนะนำนะครับผมได้รวบรวมวิธีการสร้างบ้านทรงโมเดิร์นนะครับจากคลิปต่างๆใน YouTube ในช่องผมนี้นะครับตั้งแต่ EP ที่1จนถึง EP ที่17นะครับซึ่งผมก็ทำเป็นคู่มือเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อ inbox เข้ามาในเพจช่างพ่อบ้านนะครับคู่มือเนี่ยจะมีเนื้อหาทุกขั้นตอนเลยนะครับหลักๆเหมือนในช่อง YouTube นะครับทุกขั้นตอนก็จะมีรูปประกอบอยู่ในนี้หมดนะครับโอเคเรามาเริ่มเลยนะครับการติดตั้งประตูหน้าต่างกระจกนะครับผมจะเริ่มจากหน้าต่างกระจกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยต่อประตูกระจกนะครับหน้าต่างกระจกนะครับก็เริ่มโดยอันดับแรกแล้วก็มาทำการวัดขอบของหน้าต่างก่อนนะครับเราวัดว่าข้างล่างนี้มันยาวเท่าไหร่ข้างบนยาวเท่าไหร่ซ้ายยาวเท่าไหร่ขวายาวเท่าไหร่นะครับพอเราวัดซ้ายขวาบนล่างว่าได้ความยาวเท่าไหร่แล้วก็จดไว้นะครับจดไว้เพื่อจะไปทำกรอบหน้าต่างนะครับหรือว่าวงกบหน้าต่างแบบนี้นะครับหลังจากทำเสร็จนะครับก็ควรจะมาร์กไว้ว่าอันนี้คือเบอร์1แล้วก็มาร์กไว้ที่หน้าต่างด้วยว่านี่คือหน้าต่างบานที่1แล้วก็จะได้ไม่ลืมเพราะว่าหน้าต่างแต่ละบานนะครับมันมีขนาดไม่เท่ากันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่จับเสียมขอบหน้าต่างแล้วก็ค่อยตัดหน้าต่างมาประกอบนะบางทีบานนี้อาจจะยาวกว่าสัก1 เซนบางโน้นอาจจะสั้นกว่า1 เซนนะครับเราก็ต้องมาร์กไว้นะครับเพราะว่าเวลาตัดเนี่ยถ้าห่างเกินสัก1 เซนเนี่ยเวลาเอาหน้าต่างมาประกอบเนี่ยตรงช่องระหว่างตัวอลูมิเนียมกับตัวผนังบ้านตัวนี้มันจะห่างเกินไปมันจะไม่แข็งแรงนะครับหลังจากที่วัดขอบหน้าต่างเสร็จนะครับก็ทำการเคลียร์ขอบหน้าต่างให้เรียบร้อยนะครับก็โดยการใช้เกลียงโป้นะครับมาปัดขอบหน้าต่างให้เรียบร้อยเพราะว่าขอบหน้าต่างพวกนี้อาจจะมีพวกเศษหินเศษทรายเศษปูนมันก็จะติดอยู่นะครับก็มาเคลียร์แล้วก็ปัดออกให้หมดนะครับถ้าไม่ปัดเนี่ยเดี๋ยวเวลาเอาขอบหน้าต่างไปใส่มันอาจจะใส่ไม่ได้หรือว่ามันอาจจะติดนะครับทำการเคลียร์ออกให้หมดนะครับหลังจากเคลียร์ออกให้หมดเสร็จก็ยกกรอบหน้าต่างติดตั้งเลยนะครับเอาวงกลมหน้าต่างใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เช็คระดับน้ำนะครับว่าได้ดิ่งหรือเปล่าแล้วแนวนอนเนี่ยมันได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่ได้ระดับแล้วก็ทำการเจาะรูนะครับเจาะรูวงกบหน้าต่างเข้าไปที่ตัวผนังคอนกรีตนะครับเพื่อจะยึดสกรูนะครับเจาะเสร็จแล้วก็ทำการหาระดับน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับหาว่ามันได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีตอนที่เจาะเนี่ยมันอาจจะโยกซ้ายโยกขวานะครับหาระดับน้ำให้เสร็จแล้วก็ทำการเอาสกรูนะครับสกรูที่ใช้ยิงเนี่ยยาวประมาณสัก2 ถึง 3 นิ้วนะครับเอาสกรูแล้วก็เสียบพูกแล้วก็ตอกเข้าไปนะครับตรงรูนี้เข้าไปในผนังบ้านนะครับตอกเข้าไปเสร็จก็ทำการขันสกรูเข้าไปนะครับจากนั้นก็ขันตัวต่อไปนะครับปกติก็จะยิงด้านละ2 ตัวนะครับหลังจากยิงเสร็จก็ใช้ซิลิโคนยิงเข้าไปตรงร่องระหว่างตัววงกบหน้าต่างกับตัวผนังบ้านนะครับตรงร่องแล้วก็เอามือรูดนะครับรูดให้พวกซิลิโคนเนี่ยให้มันดูเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ยกบานหน้าต่างนะครับเข้ามาประกอบเลยนะครับใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูว่ามันติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะครับถ้าติดขัดก็ทำการปรับนะครับปรับให้มันเข้าล็อกนะครับแล้วก็ลองเลื่อนดูอีกรอบนึงนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาถ้ามันไม่ติดขัดตรงไหนแล้วก็ทำการติดลูกยางกันชนนะครับอันนี้คือลูกยางกันชนนะครับเนี่ยลูกยางกันชนแล้วก็ทำการติดตัวล็อกเข้าไปนะครับก็ติดตัวล็อกเสร็จนะครับก็มายิงซิลิโคนนะครับยิงซิลิโคนตรงขอบของ
วงกบหน้าต่างตรงนี้นะครับนี่นะครับผมให้ดูนะเนี่ยต้องยิงนะครับถ้าไม่ยิงเนี่ยเวลาฝนตกลงมาเนี่ยตรงนี้น้ำก็จะซึมลงมาในตัวบ้านหรือว่าซึมไปที่ตัวผนังบ้านนะครับแล้วก็เจาะรูระบายน้ำตรงขอบหน้าต่างอลูมิเนียมตรงนี้ได้นะครับตรงนี้น้ำจะได้ไม่ต้องขังอยู่ตรงร่องตรงนี้นะครับหน้าต่างกระจกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยดูนะครับโอเคต่อไปนะครับเราก็มาดูวิธีการติดตั้งบานประตูนะครับวิธีการติดตั้งบานประตูกระจกนะครับก็ทำแบบนี้นะครับอันดับแรกนะครับก็ทำการติดตัวกรอบประตูก่อนนะครับกรอบประตูก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้คือกรอบประตูนะครับเนี่ยมีอยู่ด้านนี้ด้านบนนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้มันเป็นบานตายแล้วก็มันจะมีด้านนี้ด้วยนะครับด้านนี้ด้วยอันนี้คือกรอบมันนะส่วนตรงนี้กับตัวนี้นะครับสองตัวนี้คือบานตายนะครับตรงนี้บานนี้คือบานตายบานนี้ก็คือบานตายนะครับลักษณะของวงกบประตูเนี่ยมันจะเป็นโครงเหล็กอลูมิเนียมแบบนี้นะครับก็จะเอาด้านนี้ใส่เข้าไปติดกับตัวผนังนะครับแล้วก็ยิงสกรูยึดไว้นะครับหลังจากยิงเสร็จนะครับก็ติดรางล้อเข้าไปนะครับอันนี้คือถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะลักษณะของรางล้อเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือวงกบประตูนะครับตัวเนี้ยส่วนรางล้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นรางเป็นรูเข้าไปแล้วตรงนี้มันจะเป็นรางครับมันจะมีรางอยู่ข้างในนี้นะครับเสร็จแล้วก็เราก็ยิงสกรูยึดรางล้อกับตัววงกบเลยนะครับส่วนด้านนี้ตรงนี้นะครับไอตัวบานนี้ก็จะเป็นบานตายอีกบานหนึ่งนะครับที่แนบอยู่ข้างๆกับตรงรางล้อนะครับหลังจากที่ยึดรางล้อเสร็จนะครับก็ใส่ล้อนะครับนี่นะครับล้อของตัวรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเวลาใส่นะครับล้อมันก็จะอยู่บนนี้นะครับเวลาเราเอาล้อติดกับประตูเข้าไปยึดกับตัวรางมันก็ล้อมันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้แบบนี้นะครับโอเคหลังจากที่ใส่รางล้อเสร็จนะครับก็ทำการตัดต่อบานประตูนะครับก็บานประตูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้ซึ่งผมก็ไม่ได้ถ่ายรายละเอียดมากนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งก่อนที่เราจะต่อบานประตูเนี่ยเราต้องมาวัดว่าบานซ้ายบานขวาเนี่ยกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะครับก็ต้องวัดก่อนนะครับหลังจากที่ตัดต่อบานประตูเสร็จแล้วก็มาทำการใส่ยางกันชนนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยลูกยางกันชนมาเวลาเปิดจื๊บขึ้นมามันก็จะมาชนตรงนี้มันก็จะไม่หลุดออกมานะครับประตูบานเลื่อนเนี่ยมันมี2แบบนะครับก็คือแบบเอารางไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็แบบเอารางไว้ข้างบนถ้าแบบลักษณะที่เอารางไว้ข้างบนเนี่ยก็จะทำรางไว้บนนี้นะครับแต่ถ้าเอารางไว้ข้างล่างเนี่ยมันก็จะต้องมีรางอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับบ้านที่ต้องการทำรางไว้ข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีตัวรางอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะดูเกะกะหน่อยนะครับเวลาเรากวาดอะไรเนี่ยมันก็จะกวาดออกมาข้างนอกตรงนี้ไม่ได้นะครับหลังจากที่เราทำโครงอะไรเสร็จนะครับก็ทำการเอาบานประตูนะครับมาติดตั้งเลยนะครับก็ยกบานประตูมาติดตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ลูกล้อเข้าไปนะครับใส่ล้อยึดกับตัวบานประตูตัวข้างล่างนี้นะครับตัวข้างล่างนี้คือบานประตูนะครับแล้วก็เอาล้อสอดเข้าไปบนตัวรางนะครับเนี่ยมันจะมีล้ออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีล้อนะครับ1บานเนี่ยจะมีล้ออยู่2จุดนะครับก็คือฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็เอาล้อใส่เข้าไปแล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูว่ามันติดอะไรไหมนะครับแล้วก็วัดระดับน้ำนะครับว่ามันได้ดิ่งไหมนะครับถ้ามันไม่ได้ดิ่งก็ต้องปรับนะครับทำการปรับล้อนะครับเนี่ยตรงล้อตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับก็เอาประแจมาปรับตัวน็อตนะครับมันก็สามารถปรับให้มันเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับหลังจากที่ปรับแล้วประตูโอเคแล้วนะครับอันดับต่อไปก็ใส่คิ้วลอยเทนะครับซึ่งลักษณะของคิ้วลอยเทมันจะเป็นเหล็กอลูมิเนียมเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการวัดแล้วก็ตัดคิ้วลอยเทนะครับมาประกบกับโครงบานประตูบานตายนะครับเอามาประกบแล้วก็ใช้ครีมย้ำรีเวทนะครับยิงยึดตัวคิ้วลอยเทกับตัวเหล็กบานตายตัวนี้ยึดไว้เลยนะครับ
ก็ยึดเสร็จก็จะได้ลักษณะของคิ้วรอยเทแบบนี้นะครับหลังจากยึดคิ้วรอยเทกับขอบประตูเสร็จแล้วก็ทำการใส่ยางอัดกระจกเข้าไปนะครับซึ่งตรงคิ้วรอยเทตรงนี้มันจะมีร่องอยู่แล้วนะครับที่สำหรับเอาไว้ใส่ยางนะครับก็ใส่ยางอัดกระจกเข้าไปนะครับก็หลังจากใส่เสร็จมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วรอยเทนะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็คือยางนะครับก็ใส่ยางเสร็จก็ทำการตัดกระจกนะครับตัดกระจกให้เท่ากับขอบบานตายนะครับแล้วก็เอากระจกมาใส่นะครับหลังจากที่ใส่กระจกเข้าไปเสร็จก็ทำการตัดคิ้วรอยเทมาปิดด้านในนะครับแล้วก็ปิดยางเข้าไปนะครับยางก็จะยึดไม่ให้กระจกหล่นนะครับหลังจากที่ติดเสร็จนะครับกระจกมันก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ยางมันก็จะยึดกระจกไม่ให้ขยับนะครับแล้วก็คิ้วรอยเทก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือขอบวงกบประตูบานตายนะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากติดตั้งบานตายเสร็จก็ติดตั้งบานเป็นนะครับบานเป็นก็คือบานที่สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับติดตั้งที่จับติดตั้งตัวล็อกติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับหน้าต่างแล้วก็ประตูกระจกอลูมิเนียมนะครับโอเคนะครับก็สำหรับวิธีการติดตั้งประตูกระจกหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับก็ประมาณนี้นะครับซึ่งรายละเอียดวิธีการทำเนี่ยผมจะไม่ได้เจาะลึกนะครับอาจจะมีเทคนิคอะไรมากกว่านี้นะครับแต่ว่าผมก็พูดคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการสร้างบ้านทรงโมเดิร์นนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่1-17ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมก็มีลิงก์แปะอยู่ตรงใต้คลิปตรงนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ